สวัสดีครับนี่คือรายการออคัสเรื่องเล่าเขย่าวขวัญขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งสำคัญนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ออคัสนำเสนอเป็น EP ที่ 10 นะครับผมโดยที่เราให้ชื่อว่าทำเสน่ห์ไม่มีใครในโลกนี้ที่สามารถบังคับให้คนมารักกันได้เรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่อยากฝากไว้ให้คิดนะครับเพราะว่าการกระทำของมันจะส่งผลแบบที่เราไม่สามารถจะคาดเดาได้เลยคือเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวของออสนี่เขาเป็นพนักงานส่งเอกสารของผมนะครับอยู่ในแผนกซึ่งดูจากรูปร่างภายนอกแล้วเนี่ยออสเป็นเด็กแว้นอย่างชัดเจนมากไม่ว่าการแต่งกายการพูดคุยสภาพมอเตอร์ไซค์ขับไปไหนไม่เคยรอดพ้นตำรวจเลยแต่ออสเป็นเด็กดีนะครับผมตามสโลแกนของออสเลยงานไวงานด่วนรบกวนออสแต่ทุกคนนะครับทุกคนก็ต้องมีข้อเสียก็ตามภาษาวัยรุ่นนะครับผมออสเขามีเด็กในสังกัดหรือที่เราใช้คำว่ามีกิ๊กเยอะที่รู้ก็เพราะว่าออสมันชอบเอารูปเด็กๆในสังกัดหรือกิ๊กเขานะครับผมมาอวดอยู่บ่อยๆอย่างที่บอกครับออสเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงมากออสไม่เคยมาทำงานสายเลยมาตรงเวลาตลอดแล้วก็ส่งเอกสารทันเวลาทุกครั้งเลยแต่วันนี้เกิดสิ่งผิดปกติขึ้นเพราะว่าออสไม่มาทำงานซึ่งวันนั้นนะครับผมเป็นวันจันทร์นะครับเป็นวันที่เอกสารจะเยอะมากนะครับคือเป็นวันโลกาวินาศของการส่งเอกสารเลยก็ว่าได้นะครับออสไม่มาผมทำไงผมก็ต้องวิ่งไปทั่วออฟฟิศเลยนะครับเพื่อฝากเอกสารไปกับแผนกต่างๆให้ไปส่งตามเส้นทางที่เขาผ่านกันหรือพูดภาษาง่ายๆคือว่าเอางานไปฝากเขาไปนะครับวันรุ่งขึ้นมันก็ไม่มาอีกผมทุกคนนะครับเราก็เริ่มเป็นห่วงเพราะว่าเราติดต่อออสไม่ได้เลยและถัดไปเช้าวันต่อมาคืออย่างนี้นะครับคือปกติแล้วผมจะเป็นคนที่ไปทำงานที่ว่าค่อนข้างที่จะเช้านะครับผมเช้ากว่าทุกคนพอขึ้นไปที่ตึกนะครับตอนที่จะเดินเข้าส่วนแผนกผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งก็มีอายุแล้วนะครับผมมานั่งรออยู่หน้าแผนกผมก็สงสัยก็เดินไปคุยกับแกได้ความว่าแกเป็นแม่ของออสเองนะครับบอกว่าออสไม่กลับบ้านมา 2-3 วันแล้วติดต่อไม่ได้ตอนที่ผมกำลังคุยอยู่พอดีพี่รัฐนะครับผมพี่รัฐกับเจติ๊กนะครับเป็นหัวหน้าผมขึ้นมาพอดีก็เลยได้นั่งคุยกันพักหนึ่งจากนั้นพวกเราทุกคนนะครับผมก็ร่วมกันหาออสทำยังไงก็โทรดิครับผมเริ่มโทรตามโรงพยาบาลโทรตามสถานีตำรวจคือโทรตามมูลนิธิต่างๆด้วยเพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าเกิดขึ้นอะไรกับน้องหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่เจอก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับคืออย่างนี้คือถ้าวันรุ่งขึ้นออสไม่มาทำงานอีกหรือว่าเรายังหาออสไม่เจอเนี่ยบริษัทก็ต้องให้ออสพ้นสภาพตามกฎบริษัทอยู่แล้วแต่ก็นับว่าเป็นโชคดีนะครับผมโชคดีของออสเพราะว่าประมาณสักตีหนึ่งกว่านี่แหละผมจำได้อยู่ดีออสก็โทรมาเบอร์โชว์หน้าจอเป็นชื่อออสเลยผมก็รีบรับสายเลยปรากฏว่าปลายสายเนี่ยมันไม่ใช่ออสครับผมกลายเป็นแม่ของออสซึ่งแม่เขาก็ได้บอกว่าเจอออสแล้วแต่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลไอ้แค่เจอน้องผมก็ดีใจแล้วครับพอเช้าวันรุ่งขึ้นมันเป็นความบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่ทราบพี่รัฐเจติกและผมไปถึงโรงพยาบาลพร้อมกันเลยพอเราขึ้นไปเห็นออสผมตกใจมากเพราะว่าคือโดยปกติแล้วเนี่ยออสก็ผอมอยู่แล้วแต่สภาพที่เห็นมันคือเนื้อติดกระดูกขอบตาดำมากเลยคือเห็นได้ชัดเลยนะครับผมเพราะว่าทั้งหน้าทั้งตัวดูซีดแห้งเหมือนไม่มีเลือด
เราไม่ได้คุยอะไรกับออสนะครับเพราะว่าหมอให้ยาให้ออสหลับเพราะว่าถ้าไม่หลับเนี่ยออสก็จะเพ้อถึงชื่อน้องคนนั้นอย่างเดียวเลยแล้วก็ดิ้นทุรนทุรายแบบจะหนีออกไปให้ได้ตอนแรกก็มัดเอาไว้นะครับแต่ก็เอาไม่อยู่เห็นผอมบุรุษพยาบาล2 คนเอามันไม่อยู่คือสุดท้ายแล้วหมอต้องฉายยาคือสุดท้ายแล้วหมอต้องจ่ายยาให้หลับแม่ของออสบอกว่าเมื่อคืนได้คุยกับหมอบอกว่าเอาเลือดไปตรวจแล้วเข้าเครื่องเช็คทุกอย่างแล้วมันไม่พบสารอะไรในร่างกายไม่มียานะครับไม่มีอะไรเลยแต่หาสาเหตุไม่พบซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยอาการแบบนี้เนี่ยหมอจะบอกว่ามันมีอาการติดเชื้ออาจจะวิ่งขึ้นสมองหรือว่าอะไรก็ตามแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นเชื้ออะไรคือตอนที่พี่รัฐกับเจติกกำลังคุยกับแม่ออสอยู่ผมก็เลยเดินเข้าไปมองหน้าน้องใกล้ๆนะครับแล้วผมก็สงสารนะเห็นแล้วก็สงสารผมก็เลยเอื้อมมือไปจับที่แขนความรู้สึกเย็นเฉียบนะครับมันวิ่งจากปลายประสาทพุ่งขึ้นสมองผมเลยภาพที่ผมเห็นมันเป็นภาพที่เหมือนกับว่าผมไปซุ่มดูออสอยู่เพราะว่าภาพที่ผมเห็นภาพแรกเป็นภาพออสมันกำลังมองมาที่ผมแต่สายตากับความรู้สึกผมรู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนกับมองคนอื่นอยู่ภาพที่2เป็นภาพที่เหมือนกับว่าผมแอบมองออสอยู่ตรงเสาไฟฟ้าตรงทางแยกแล้วออสก็ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายด้วยผู้หญิงคนหนึ่งขับผ่านไปภาพที่3เป็นภาพในห้างหน้าโรงหนังซึ่งเหมือนผมตามไปแอบดูออสพาหญิงคนอื่นที่ไม่ซ้ำกับคนที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์นะครับภาพที่4ผมเห็นเป็นภาพเหมือนกับว่าผมเป็นตัวของคนนั้นมองออกไปที่นอกหน้าต่างมองเหม่อท้องฟ้าอยู่อย่างนั้นนะครับผมเห็นภาพนั้นอยู่เพียงไม่กี่วิแล้วก็มีภาพต่อไปพุ่งเข้ามาเป็นภาพผู้หญิงเปลือยนะครับสภาพขึ้นอืดมีรอยผ่าตรงกลางหน้าอกเป็นแผลที่มันเปิดออกลากลงตรงมาถึงลิ้นปี่ทีนี้จากบริเวณใต้ราวนมจนไปถึงบริเวณขาอ่อนผิวหนังถูกถลกออกเห็นกล้ามเนื้อเห็นเครื่องในชัดเจนผมยาวลุงลังปิดหน้าปิดตาตามแขนและขามีรอยถูกมีดกรีดมันกรีดเข้าไปลึกจนเห็นกระดูกคราบเลือดคราบน้ำหนองเหนียวเปิดไปทั้งตัวในภาพนะครับเธอยืนอยู่นิ่งๆผมเห็นภาพนั้นอยู่ประมาณ 4-5 วินาทีเพราะมันเร็วมากและภาพสุดท้ายก็วิ่งพุ่งเข้ามามันเป็นใบหน้าของเธอนะครับเป็นใบหน้าที่ขึ้นอืดดวงตามันบวมพองโตจนแทบจะทะลักออกมาจากเบ้าผมยอมรับว่าผมตกใจสะดุ้งหลุดออกจากความคิดทันทีจนมือที่ผมจับตัวออสอยู่หลุดออกในวินาทีนั้นอยู่ดีๆออสก็อ้วกออกมาแต่สภาพที่ผมเห็นผมว่ามันไม่ใช่อ้วกคือผมว่ามันเหมือนกับขี้มันเหมือนขี้จริงๆนะครับเพราะว่ามันเหม็นมันเหม็นมากมันเหม็นแบบมันเหม็นคาวเหมือนกับคนท้องเสียที่ถ่ายออกมาเป็นมูกเหลืองๆเหนียวแบบทะลักออกมาอย่างเยอะแล้วเสียงเครื่องที่อยู่ข้างๆออสก็ดังขึ้นชีพจรตกพยาบาลวิ่งเข้ามาในห้องทุกอย่างดูสับสนวุ่นวายไปในวินาทีนั้นเลยผมเห็นพี่รัตน์แยกตัวเดินออกไปนอกห้องไปโทรศัพท์สักพักก็กลับมาเดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงนะครับคือพูดตรงๆพี่รัตน์เป็นทอมเจติกเป็นดี้2 คนเนี่ยเขาอยู่สายมูคือทั้ง2 คนเนี่ยเขาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์จอมขมังเวทอาจารย์อยู่แถวๆฝั่งทนพี่เขาคงเห็นอาการที่มันไม่ได้แล้วล่ะก็เลยโทรไปปรึกษาอาจารย์ก็ได้ความว่าอีก3 วันเป็นวันพระเอาออสมาได้เลยเคสนี้เป็นระดับปานกลางพอที่จะรักษาได้พอกลับมาบอกแม่ออสสีหน้าและน้ำตาแบบแกดีใจที่ได้ยินเรื่องนี้เพราะว่าการอ้วกแบบนี้เป็นครั้งที่2แล้วมันดูไม่ดีเลยคือผมขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงนะครับคือว่าตอนที่หาออสเจอพอพี่สาวเริ่มต้นจากการไปหาจากบ้านแฟนคนล่าสุดคือว่า
เด็กวัยรุ่นนะครับผมแถวบ้านออสได้เยอะมากรุ่นเดียวกันนะออสมักจะมีแฟนแบบแถวบ้านนี่แหละไม่ได้ไปไหนไกลน้องคนนั้นเขาบอกว่าไม่เห็นออสติดต่อมา 2-3 วันแล้วและโทรติดต่อออสก็ติดต่อไม่ได้ทีนี้พี่สาวก็เลยลองขี่มอไซค์วนหาในซอยนะครับเพราะว่าในซอยบริเวณแถวบ้านเนี่ยมันเชื่อมถึงกันได้หมดแล้วมันก็สามารถทะลุออกไปได้หลายทางพอดีครับผมจังหวะนั้นน่ะเป็นจังหวะที่พี่เขาเหลือบไปเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของออสน่ะจอดอยู่ตรงหน้าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งซึ่งตึกนั้นนะครับเป็นถ้าพี่เขาคิดว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันเป็นอพาร์ตเมนต์แฟนเก่าของออสซึ่งคนนี้สร้างวีรกรรมไว้กับออสเยอะมากพี่เขาคิดว่ามันก็ตามภาษาวัยรุ่นนะครับก็คืออาจจะคบเลิกอะไรอย่างเงี้ยกลับมาดีกันหรือเปล่าก็เลยเข้าไปติดต่อที่อาคารเผอิญว่าที่บ้านออสอ่ะเขาเป็นร้านอาหารตามสั่งอ่ะแล้วเขาก็รู้จักกับแม่บ้านก็เลยสามารถเข้าไปได้แล้วก็เข้าไปเปิดห้องดูเลยปรากฏว่าเปิดห้องดูเสร็จปุ๊บเห็นสภาพออสนอนหมดสภาพอยู่ตรงนั้นผอมแห้งซีดเหมือนที่เราเห็นที่โรงพยาบาลนะครับพี่สาวก็ตกใจรีบวิ่งไปจับที่ตัวว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับออสก็ทะลักอ้วกออกมาเหมือนตอนที่ผมไปจับตัวเขาแล้วทะลักอ้วกออกมาอย่างนั้นนะหามส่งโรงพยาบาลเลยครับผมทันทีเลยตัดกลับมาพอถึงวันที่3แม่ออสก็ไม่ฟังเสียงหมอแล้วพาลูกชายออกจากโรงพยาบาลเลยคือผมขับรถมารับออสเลยเพื่อที่จะพาไปแล้วก็เจติ๊กก็เอารถมาอีกคันหนึ่งมาพร้อมกับพี่รัตนะครับจะขับนำทางไปเส้นทางที่ไปผมบอกเลยว่าซับซ้อนมากแล้วก็ออกแนวทุลักทุเลคือบ้านอาจารย์แกอยู่แถวฝั่งทนบ้านแกอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยมันอยู่ในซอยค่อนข้างที่จะลึกนะครับแล้วก็แคบคือเราต้องจอดรถไว้ข้างนอกแล้วผมก็ต้องแบกออสเพราะออสมันหลับแบกออสเข้าไปในซอยมันเป็นซอยทางแคบๆพอไปถึงนะครับอาจารย์ท่านได้เตรียมทุกอย่างเอาไว้พร้อมเสร็จสับหมดแล้วก็บอกผมว่าให้เอาออสไปวางตรงแท่นบูชาพอผมเห็นหน้าอาจารย์ผมค่อนข้างทั้งประหลาดใจแล้วก็ตกใจนิดนึงเพราะว่าอาจารย์คนที่ทำพิธีเป็นผู้หญิงดูใจดีอบอวบนะครับผมรัดผมมวยจุกตึงเลยนุ่งขาวห่มขาวพอผมเอาออสไปวางเสร็จปุ๊บอาจารย์ท่านก็เอาสายสิญจน์มามัดที่มือและเท้านะครับจากนั้นก็เริ่มพิธีโดยการสวดมนต์ท่องคาถาซึ่งผมก็ปล่อยให้อาจารย์ทำพิธีข้างในไปคือว่าทั้งหมดเข้าไปอยู่ในห้องโถงหมดเลยมีผมคนเดียวนะครับที่ออกมายืนอยู่ข้างนอกตรงระเบียงบ้านนะครับที่หันหน้าออกไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยาทุกคนคงสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงไม่เข้าไปนั่งในห้องโถงร่วมพิธีด้วยเพราะตอนที่ผมเอาออสเข้าไปในห้องพิธีผมบอกเลยว่าภาพที่มันมาเนี่ยมันไม่อยากเข้าไปเลยสิ่งที่ผมสัมผัสได้เข้าไปปุ๊บบรรยากาศเป็นมันไอเย็นมากเลยยิ่งผมมองเห็นแท่นพิธีที่มีทั้งฤาษีทั้งปู่ทั้งแท่นพิธีบูชาเต็มฝาแบบแน่นมากแต่ที่มันหนักก็คือภาพที่ผมเห็นมากกว่ามันอัดแน่นไปด้วยวิญญาณทั้งคนแก่คนหนุ่มหญิงสาวนางไม้นางตานีกุมารทองแล้วอื่นๆอีกที่ผมไม่รู้จักเต็มห้องไปหมดเลยผมยังคิดว่าผมอยู่ข้างนอกดีกว่าอาจารย์ท่องคาถาอยู่นานพอสมควรนะครับแต่ออสก็ยังคงนอนอยู่นิ่งๆเหมือนคนไม่ได้สติอยู่อย่างนั้นพออาจารย์ท่องคาถาเสร็จนะครับก็เอื้อมมือไปหยิบในพานที่ผมเห็นมันเป็นอย่างที่รู้จักกันนะครับมันก็คือมีดหมอเล่มเล็กมากเล็กกว่ามืออาจารย์อีกจากนั้นอาจารย์ก็จิ้มปลายแหลมลงไปตรงกลางหน้าผากแล้วก็ไล่คาถาอีกไม่กี่คำเท่านั้นเองนะครับออสมันก็ลืมตาขึ้นแล้วก็เริ่มด่าอาจารย์ทันทีด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายแบบสุดๆผมคิดว่าถ้อยคำพวกนี้เอาออกอากาศไม่ได้ในระหว่างที่ออสกำลังด่าอยู่มันก็ดิ้นทุรนทุรายแบบดิ้นไปดิ้นมาแต่เชื่อไหมครับว่าสายสิญจน์ไม่ขาด
ออสมันดิ้นทุรนทุรายเสียงดังโครมครามออกไปถึงข้างนอกผมวิ่งเข้ามาดูมันใกล้ๆภาพที่เห็นน่ะมันกำลังดิ้นทุรนทุรายอย่างแรงมากเลยแต่มีเพียงปลายมีดที่จิ้มอยู่ที่หน้าผากกดล่างของออสเอาไว้แต่ขณะนั้นนะครับที่ออสกำลังด่าอาจารย์อยู่ลูกศิษย์คนหนึ่งแกก็ไปตักน้ำมนต์มาสาดใส่ออสเลยคือเทไปตรงหน้าน่ะออสคือกลืนน้ำมนต์เข้าไปหลายคำเลยแหละจากนั้นออสก็นิ่งพร้อมกับทะลักอ้วกออกมาที่มันเป็นขี้ครับผมออกมาเยอะมากกว่าตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลอีกเลอะเต็มไปหมดพื้นนี่แบบเสื้อตามตัวแบบเปิดเลอะเต็มไปหมดเหม็นกลิ่นขี้ดีกว่าโอ้ทุกคนผงะเลยอะผมคนหนึ่งแหละต้องถอยออกมาแบบชิดขอบประตูเลยแล้วออสมันก็ลืมตาขึ้นแบบคนตกใจอะมันลุกพรวดขึ้นมาแล้วก็กระชากสายสิญจน์ที่ข้อมือแล้วก็ที่เท้าหลุดออกมาเลยแล้วมันก็ทำท่ายืนแบบงงๆเหมือนกับว่าเฮ้ยมาอยู่ตรงได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับทำให้เราทุกคนรู้ว่าเราได้ออสคืนกลับมาแล้วอาจารย์ก็บอกให้ผมพาออสไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปอาบน้ำมนต์ที่หน้าบ้านตอนที่ผมรอออสเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ผมหันกลับไปดูที่ห้องโถงเห็นลูกศิษย์2 คนแม่และก็พี่สาวกำลังเช็ดอ้วกอยู่ที่ห้องโถงผมได้แต่ยืนผะอืดผะอมอยู่ตรงนั้นจังหวะที่ผมประคองตัวออสไปที่ระเบียงหน้าบ้านอยู่ดีๆขนมันก็ลุกสู้ขึ้นมาพร้อมกับความเย็นที่มันวิ่งผ่านตัวผมออกไปจากนั้นก็มีภาพเข้ามาในหัวผมอีกครั้งภาพที่ผมเคยเห็นในตอนแรกผู้หญิงคนที่ยืนเปลือยถูกถลกหนังหน้าท้องความจริงมันไม่ใช่อย่างที่เราเห็นนะจริงๆแล้วเธอคนนั้นท้องเพราะว่าภาพที่ผมเห็นในวินาทีนี้เป็นภาพที่ออสกำลังเดินตรงเข้ามาที่ผมแต่ที่ขาเป็นภาพของผู้หญิงเปลือยคนนั้นเกาะขาออสอย่างแน่นร่างของเธอที่ขึ้นอืดตามเนื้อตามตัวเต็มไปด้วยแผลหน้าท้องที่ผมเห็นว่ามันถูกถลกออกจริงๆแล้วมันกองย้วยมาที่ท้องมันไม่ได้อืดแต่มันเหมือนกับคนท้องกองอยู่กับพื้นอย่างนั้นสายตาที่เห็นเหมือนกับว่าเธอกำลังอ้อนวอนไม่ให้ออสไปทำพิธีต่อถึงแม้ใบหน้าของเธอจะขึ้นอืดดวงตาพองโตแทบจะทะลักออกมาจากเบ้าแต่มันก็สามารถแสดงถึงความเจ็บปวดของเธอได้อย่างชัดเจนอยู่ดีๆอาจารย์ก็เดินมานะครับแล้วก็มาจับที่แขนผมก็ตกใจหลุดออกจากภวังค์ในความคิดทันทีแล้วแกก็พูดขึ้นว่าเห็นอะไรก็บอกอาจารย์นะจะได้ช่วยกันผมคิดอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็เลยตัดสินใจบอกอาจารย์ไปในสิ่งที่ผมเห็นอาจารย์ฟังไปแล้วก็นิ่งจากนั้นก็เดินตรงไปกระหน่ำน้ำมนต์ใส่ออสอย่างไม่ยั้งเลยครับทุกครั้งที่อาจารย์สาดไปจะท่องคาถาคำเดิมๆพออาบน้ำมนต์จนสะใจไปครึ่งองค์ก็เข้ามาทำพิธีต่อด้านในอาจารย์ใช้ดินสอพองนะครับเขียนอักขระเต็มตัวออสเลยเอาสายสิญจน์มัดเป็นมงคลมาวางบนหัวออสจากนั้นก็ร่ายคาถาต่อแต่คราวนี้แกท่องด้วยเสียงที่ดังมากแบบเป็นคาถาบทไหนผมไม่รู้แล้วครับแต่ผมได้ยินแล้วผมขนลุกตลอดเลยแล้วภาพสุดท้ายก็เข้ามาภาพที่ผมเห็นนับเป็น1 ใน 10ภาพที่ผมเห็นแล้วรู้สึกกลัวที่สุดมันเป็นภาพของผู้หญิงเปลือยคนนั้นนะครับยืนอยู่หน้าประตูมือทั้งสองเธอจับขอบประตูอยู่ร่างของเธอลุกท่วมไปด้วยไฟแต่เธอก็ยังคงยืนเกาะประตูอยู่อย่างนั้นในวินาทีนั้นเองนะครับออสก็ทะลักอ้วกออกมาอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้นะครับแต่ครั้งนี้มันเป็นเหมือนกับเลือดปนกับหนองแต่ที่น่าตกใจก็คือว่ามันมีอะไรบางอย่างปนออกมาด้วยซึ่งผมมารู้ภายหลังนะครับว่ามันคือเป็นผ้าอนามัยที่ใช้แล้วถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยทุกคนที่อยู่ในพิธีต่างพังงะกันหมดเลยแล้วออสก็ล้มฟุบไปเลยแล้วทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีหลังจากที่ออสรอดตายคราวนั้นออสก็มาบวชนะครับผมบวชอยู่ประมาณสัก7 วันเพื่อทำบุญให้กับวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นซึ่งผมมองดูแล้วทุกอย่างมันก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีแต่แล้วสิ่งหนึ่งก็เกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้คาดคิดคือพอหลังจากที่ผ่านไปแล้วสักประมาณ4 หรือ 5 เดือนผมไม่แน่ใจนะครับเราก็ได้ข่าวร้ายจากออสอีกครั้งหนึ่งคือออสเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์
แต่ไม่ใช่เพราะว่าไปส่งเอกสารนะครับคือออสพาหญิงแล้วก็ผองเพื่อนไปแว้นกันถูกตำรวจไล่กวดเอาออสหนีนะครับแล้วก็เสียหลักยังไงไม่ทราบไปชนกับ10 ล้อเขาพอถึงตอนนี้นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะลังชีวิตออสไว้ได้จริงๆก็ผ่านไปนะครับผมสำหรับ Orcus Story EP ที่ 10 ทำเสน่ห์ฝากไว้นะครับผมถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามสิ่งที่สำคัญนะครับโปรดอย่ารับฟังคนเดียวถ้าใจคุณไม่กล้าพอสวัสดีครับ